ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการชุมชนคนชอบช่วยนะคะและเป็นประจำทุกวันพุธเรามีนัดกันในการมาไขข้อข้องใจสารพันปัญหาสุขภาพวันนี้ใครที่ชอบกลั้นปัสสาวะหรือว่ามีอาการปวดบริเวณเอวด้านหลังรวมทั้งสังเกตปัสสาวะแล้วมีสีขุ่นนะคะอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นโรคนิ่วได้และอาจจะลุกลามทำให้ไตวายได้นะคะเราจะไปดูว่าสาเหตุมาจากอะไรจะมีวิธีการป้องกันได้อย่างไรรวมทั้งการรักษาสำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วในช่วงสบายดี 24 ชั่วโมงค่ะหากคุณมีอาการปวดเอวบริเวณด้านหลังและอาจปวดรุนแรงมากขึ้นเหงื่อตกปวดเป็นพักๆปวดร้าวมาที่ท้องน้อยหน้าขาปัสสาวะขุ่นหรือปัสสาวะขัดสะดุดคุณอาจกำลังเป็นโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะและหากปล่อยให้เป็นนิ่วไปนานๆโดยไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ไตบาดเจ็บเรื้อรังนำไปสู่ภาวะไตวายได้ในที่สุดโรคนิ่วเกิดจากสาเหตุอะไรจะป้องกันได้อย่างไรจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดนิ่วซ้ำอีกวันนี้รายการชุมชนคนชอบช่วยช่วงสบายดี 24 ชั่วโมงจะมาให้คำปรึกษาและตอบคำถามเรื่องโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะพบกับนายแพทย์สุพิรักษ์จิตประภัยศัลยแพทย์โรคระบบทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลเจ้าพระยาครับค่ะแต่ละสัปดาห์นะคะก็จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่ละสาขาต่างๆนะคะจากโรงพยาบาลเจ้าพระยามาวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนะคะศัลยแพทย์โรคระบบทางเดินปัสสาวะนะคะโรงพยาบาลเจ้าพระยาในแพทย์สุพิรักษ์จิตประภัยสวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับอันตรายจริงๆนะคะชม VTR ไปเมื่อสักครู่รู้เลยว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมคะถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบบทางเดินปัสสาวะโทรศัพท์เข้ามาเลยค่ะหรือว่าจะ SMS ก็ได้เดี๋ยวทีมงานขึ้นหมายเลขให้หน้าจอมาแล้วตอนนี้นะคะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยสอบถามกับคุณหมอตรงนี้ได้เลยต้องถามคุณหมอก่อนเลยค่ะอันดับแรกว่านิ่วเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินบ่อยๆว่าเป็นนิ่วแท้ที่จริงแล้วนิ่วนี่มันเป็นยังไงคะนิ่วก็คือก้อนหินก้อนหินจริงๆก็คือก้อนหินเราไม่ได้กินก้อนหินเข้าไปในร่างกายได้ค่ะก็คือมันก็คือก้อนหินชนิดหนึ่งส่วนใหญ่แล้วการเกิดนิ่วเนี่ยเมื่อไหร่ทำไมมันถึงมีก้อนหินขึ้นมาอยู่ในร่างกายก็มันเกิดจากปัสสาวะมันเริ่มข้นนะฮะแล้วก็จะมีผลึกโดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากผลึกขั้นแรกเขาเรียกว่าผลึกรวมตัวกันอยู่ก็จะเริ่มมีการถ้าศัพท์ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า nucleation ก็คือเป็นจุดแรกของการตกผลึกนะพอปัสสาวะข้นแล้วมีผลึกอยู่ในน้ำปัสสาวะนะฮะมันก็จะตกผลึกออกมาเหมือนเวลาเราทำเคมีวิทยาศาสตร์สมัยก่อนมันจะมีการตกผลึกของสารทำละลายน้ำระเหยไปหมดหรือว่าถ้าอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยขับถ่ายไปหมดแต่เจ้าก้อนเนี้ยก้อนนิ่วยังตกค้างอยู่และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีขั้นที่2ของการเกิดนิ่วก็คือเขาเรียกโกรทก็คือจะมีการรวมตัวขึ้นรวมจากผลึกเล็กๆกลายเป็นผลึกใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นก้อนหินก้อนใหญ่เกิดขึ้นมาก็เลยเป็นนิ่วนะคะแล้วนิ่วเนี่ยเกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัยไหมคะเพราะว่าคนทุกคนก็ต้องปัสสาวะเนาะไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับทั้ง2เพศแล้วก็2วัยทั้งหลายๆวัยทีนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในคนสูงอายุอย่างที่บอกนิ่วก็คือก้อนหินซึ่งก้อนหินก็ต้องใช้เวลานิดนึงก็มักจะพบในคนสูงอายุบ่อยคือสะสมมาตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งบางทีอาจจะไปแสดงอาการแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนอายุน้อยๆจะไม่เป็นจริงๆแล้วมันจะมีปัจจัยบางอย่างเช่นเป็นกรรมพันธุ์นะครับหรือว่ามีความผิดปกติของสารในร่างกายบางอย่างทำให้มันตกผลึกตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอันนั้นก็คือไม่ต้องรอสูงอายุเลยอันนี้เป็นนิ่วในเด็กเราจะพบได้ไตใช่ไหมคะสองข้างที่อยู่ด้านบนถูกต้องครับอันนี้คือไตจะเห็นสีเหลืองๆด้านล่างนะฮะที่เขาเขียนว่า kidney stone อันนั้นคือนิ่วอันนั้นคือเวลามันตกผลึกแล้วมันจะกลายเป็นก้อนหินขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปอยู่ในส่วนต่างๆตั้งแต่ไตจะเห็นเป็นสายลงมาเขาเรียกท่อไต
ห็นเป็นกระเปาะจากท่อไตลงมาก็คือเป็นกระเพาะปัสสาวะ ทั้งหมดนี่คือระบบทางเดินปัสสาวะ ถูกต้องครับ ค่ะจากไตแล้วก็มีท่อไตลงมากระเพาะปัสสาวะ แต่เจ้านิ่วเนี่ยฝังตัวได้ตั้งแต่ตรงไต ตั้งแต่ เลย เริ่มที่ไตเลยเหรอคะ ถูกต้องฮะจริงๆแล้วได้ทุกที่ก็ส่วนใหญ่แต่กลไกการเกิดเนี่ยเหมือนกับว่าตำแหน่งของไตมันจะมีกระเปาะอยู่เป็น ค่ะ จำนวนมาก เวลาจะเกิดตะกอนหรือตะกัน ก็จะไปอยู่ในแอ่งหนึ่งเพื่อมีการขังอย่างที่บอกพอขังแล้วก็จะมีการรวมตัว ค่ะ รวมตัวจนฟอร์มเป็นก้อนขึ้นมา ก็ในตำแหน่งไตเนี่ยจะมีกระเปาะอยู่เยอะ ค่ะ ซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งพื้นที่ว่างในการที่จะทำให้นิ่วฟอร์มตัวได้ ค่ะ ก็มักจะเกิดจากไตเป็นอันดับแรก อ๋อ ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีได้อีกหลาย ๆ ที่ถ้าสมมุติว่าท่อไตมันมีการตีบตัน หรือว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยมีการตีบตันทางออกมีต่อมลูกหมากโตทำให้ทางออกมันออกไม่ดี ก็เป็นกระเปาะที่มีการขังค้างก็จะเกิดเป็นนิ่วตามมาได้เหมือน ค่ะ กัน คุณหมอคะถ้ากลับไปดูสาเหตุเมื่อมีความเสี่ยงได้จริง ๆ แล้วก็อายุมากหน่อย หรือว่าอายุน้อยๆก็เป็นได้หลายๆคนบอกว่าคนจะเป็นนิ่วเนี่ยคือการกลั้นปัสสาวะกลั้นปัสสาวะนี่โอกาสจะทำให้นำไปสู่โรคนิ่วได้ ครับก็อย่างที่บอกว่าเวลานิ่วมันจะเกิดมันก็เหมือนก้อนหินใช้เวลาในการตกผลึกการเกิด ค่ะ การกลั้นก็เหมือนเราอุดไว้ ค่ะ เราไม่ยอมออกไปปล่อย ค่ะ ก็เหมือนเรากั้นทางเดินปัสสาวะไว้ อ๋อ มันก็เหมือนกับเราขังอะไรบางอย่างไว้ ค่ะ ก็คือน้ำปัสสาวะนั่นเอง อืม ก็เหมือนเราแช่แล้ว ค่ะ พอแช่แล้วคราวนี้ผลึกก็จะทำงานได้แล้ว อืม มันก็จะเริ่มฟอร์มตัวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลาหน่อยในการที่จะฟอร์มอะไรแต่ว่าในระยะเบื้องต้นเนี่ยจริงๆการกั้นปัสสาวะหรือการทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยก็ไม่ดีอยู่แล้ว มันก็จะทำให้เราเกิดอาการอยู่แล้ว ค่ะ ต้องรีบรักษาให้ อ๋อ หาย ฉะนั้นสาวๆที่บางทีนั่งทำงานนะหรือว่า ใช่ ก็ไม่อยากเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างขี้เกียจบ้างเนี่ย ใช่ ต้องระวัง จริ ให้ งๆ ดี ผลก นะ ระท คะ บผลกระทบเยอะผ ค่ะ ลกระทบเยอะตามมาเยอะทั้งมันเกิดการอักเสบของมันเอง อนาคตไตก็จะไม่ดีแล้วก็จะเป็นนิ่วด้วย ค่ะ ค่ะ นะครับ เวลาที่ไม่อยากจะเข้าห้องน้ำเนี่ยนอกเหนือจากอาการไม่อยากลุกออกไปจากที่ทำงาน หรือว่าสภาวะบังคับให้ลุกออกไปไม่ได้แล้ว อีกสาเหตุหนึ่งก็คือมาจากที่อาจจะไปเจอห้องน้ำไม่สะอาดก็เลยโอ๊ยเก็บไว้ดีกว่าเอากลับไป ใช่ ปัสสาวะที่บ้าน อันนี้ก็เสี่ยงไม่แพ้กันเลยถูกต้องไหม ถูก คะ ต้องครับจริง ๆ แล้วก็คือเสี่ยงตั้งแต่เริ่มมันเป็นวิธีการป้องกันตั้งแต่เริ่มว่ามันจะเกิดการติดเชื้อ ค่ะ นำมาก่อน ค่ะ จริง ๆ แล้วถ้าถามคำแนะนำของทางการแพทย์ก็คือจริง ๆ ให้ดื่มน้ำเยอะ นี่เราถามเลยพอ นะ ดื่มน้ำไม่เยอะนี่ช่วยได้ไหมคะคุณหมอคะ ๆ ช่วยได้ เพราะว่าเป็น ค่ะ การระบายน้ำปัสสาวะไม่ให้มีการขังค้าง ค่ะ ตัวเราเองพอเวลาดื่มน้ำเยอะเราก็ต้องการลุกไปฉี่ ค่ะ ลุกไป ค่ะ ปัสสาวะนะฮะซึ่งก็จะทำให้มีการระบายของเสียออกไป ค่ะ อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคำแนะนำณปัจจุบันเนี่ยคนถ้าพูดถึงในกรณีของคนณปัจจุบันเป็นสังคมเมืองซะส่วนใหญ่ ค่ะ ซึ่งจะมีการกั้นปัสสาวะเยอะ หรือบางทีเรากังวลน่ะอย่างที่เมื่อกี้คุณรังสิมาเรียนว่าแบบ กลัว เอ้ย ห้องน้ำไม่สะอาด ใช่หรือไม่รถติดอันเนี้ยที่ ค่ะ คำถามอีกอันเดี๋ยวออกไปเจอรถติดแน่เลย ค่ะ จริง ๆ แล้วถ้าจะต้องไปเผชิญกิจกรรมที่เราจะต้องมีการขังค้างนานขนาด ที่เรา นั้น รู้ว่าเดี๋ยวต้อง ใช่ นานแน่ จริง ๆ ถ้าเป็นทางการแพทย์เนี่ยจริง ๆ ไม่ให้เกิน 3-4 ชั่วโมงในการ อืม กลั้น ๆค่ะ ถ้ารู้ว่าเราจะต้องไปปฏิบัติตัวแล้วมันเกิน 3-4 ชั่วโมงกั้นนานๆเนี่ยทำซะก่อน ค่ะ เข้าห้องน้ำก่อน หรือว่าทำให้มันหมดซะก่อน ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเผชิญ เรื่องของ เหตุการณ์ น้ำที่ดื่มเข้าไปหรืออาหารการกินเนี่ยเกี่ยวไหมคะ จริง ๆ แล้วตัวน้ำเองเนี่ย ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวนัก เพราะว่าตัวน้ำเองอย่างถ้าคนเป็นนิ่วเองนะครับอย่างนิ่วทางเดินปัสสาวะน้ำเองเหมือนตัวซัดเหมือนเรามีก้อนหินแล้วเราทานน้ำเยอะๆเนี่ยน้ำก็จะไปคอยซัดไม่ให้หินมันฟอร์มขึ้นมา ค่ะ ไม่ให้ตกเป็นอาการแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยในสมัยก่อนคนก็จะไปบอกว่าเอ้ยกินน้ำเนี่ยมันทำให้เกิดนิ่ว ค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดจริง ๆ ก็คือการกินน้ำที่น้อยมากกว่า อืม เพราะเหมือนกับว่าปัสสาวะข้น ค่ะ ค่ะ น้ำน้อยไป มันไม่มีตัวซัดนิ่ว แต่ที ไม่มี นี้ ตัวซัด การ ละ ที่ ลา บอย กว่าดื่มน้ำแล้วทำให้เป็นนิ่วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นวาทกรรม ใช่ ของคนที่ขายเครื่องกรองน้ำไหมคะ ว่าถ้าน้ำไม่สะอาดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเกิดเป็นนิ่วได้ ก็จริง ๆ แล้วมันก็จะมีส่วนบางอย่างก็คือในบางคนเนี่ยไอตัวน้ำเองเนี่ย ค่ะ มันจะมีความในบางพื้นที่ ค่ะ ก็จะมีตะกอนหรืออะไรตะกันบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้ำที่เราจะเอามารับประทานอยู่แล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างสะอาดแล้วแหละ ในกรณีตรงเนี้ยมันจะ
ไม่ค่อยเป็นปัญหานัก คือ แต่ จะ อย่าง ให้ บาง ดื่มเถอะ ขอให้ดื่ม ขอให้ดื่ม น้ำทั่วไปนี่แหละน้ำที่บ้านนี่แหละ แต่ขอให้สะอาดแล้วก็ขอให้ดื่มได้เพียงพอ ค่ะ ค่ะ ทีนี้สัญญาณล่ะคะคุณหมอคะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกอะไรมันอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ มองไม่ อ เห็น ยู่ในไตมองไม่เห็น อืม เขาบอกว่าตาเปล่าที่จะมองเห็นได้เนี่ยนะคะตามข้อมูลที่คุณหมอบอกมาเนี่ย อ่า คือสีของปัสสาวะ อ่า ค่ะ สังเกตยังไงคะ คือโดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเรามองก็คือสีมันก็จะเริ่มเข้ม ค่ะ โดยปกติเราจะปัสสาวะทุกวันเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าอยู่ในภาวะปกติ ค่ะ จะเห็นเป็นสีเหลืองฟางเขาเรียกเหลือง ค่ะ ฟางอ่อนเหลืองอ่อนนั่นเอง ค่ะ นะครับ จะสังเกตจากในรูปเนี่ย อันนี้ จะเห็น เริ่มจะ ว่า เข้มไหมคะ เข้มละ อันนี้เริ่มเป็นชาแก่ๆ ใช่ แล้ว เห็นเป็นสีชาหรือบางคนจะออกมาเป็นเลือดเลย โอ้ อันเนี้ย น่ากลัวมาก เป็นเริ่มเป็นทรายแล้ว ค่ะ ว่าเกิดจากอะไรจริง ๆ แล้วสาเหตุของการปัสเนี่ยอันนี้คือปกติ ปกติ ภาวะปกติ อืม คือโดยสาเหตุของปัสสาวะออกมาสีเข้ม หรืออย่างที่บอกว่าเป็นเลือดเนี่ยจริง ๆ แล้วสาเหตุเยอะ ค่ะ แต่นิ่วก็เป็นสาเหตุหนึ่งมันเกิดจากอะไร ในกรณีถ้ามีนิ่วแล้วเนี่ยมีการอักเสบติดเชื้อ มีเชื้อโรคอยู่ ค่ะ เชื้อโรคไปเกาะตามนิ่วและเชื้อโรคอยู่ตามหิน มันก็ไปทำให้เกิดการอักเสบของทางเดินปัสสาวะ กลายเป็นพอมีการอักเสบมีสร้างสารพิษ เลือดก็จะเริ่มออกมาแล้วปนมาในน้ำปัสสาวะสีก็จะเข้มขึ้น ค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเราทานน้ำน้อยอยู่แล้วส่วนใหญ่คนเป็นนิ่วทานน้ำน้อยสีเข้มอยู่ละ ค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เจอปัสสาวะเนี่ยมีสีเข้มเริ่มเข้มขึ้น แล้วก็เปลี่ยนสีไปบางคน ค่ะ ออกมาถึงขั้นเป็นเลือดเลยจน คือ น่าตกใจ บางคนเนี่ยที่อาจจะปัสสาวะบ่อยก็จะเห็นว่าสีเนี่ยอ่อน ใช่ แต่บางทีบางช่วงเช้าเนี่ยบางคนอาจจะแบบหรือคนที่สูงอายุเนี่ยจะเห็นว่าปัสสาวะสีเข้มอย่างเงี้ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ไหมคะว่าอยู่ในระดับที่ต้องไปรักษาอะ เริ่มคือ ค่ะ จริง ๆ แล้วเราบอกว่าบางทีในบางภาวะเรากินน้ำน้อย ค่ะ อย่างตอนเช้าอย่างที่เรียนเมื่อกี้คุณนดาดิเรียนว่า คือเป็นช่วงที่เราหลับ ค่ะ ยาว น้ำเข้าไปน้อย 8 ใช่ ชั่วโมง10 ชั่วโมง น้ำเข้าไปน้อยก็จะเห็นปัสสาวะสีเข้ม ค่ะ อ่ะแต่เมื่อไรก็ตามถ้ามันเป็น warning ว่าเฮ้เรากินน้ำเข้าไปตามปกติแล้ว สีมันยังไม่จางเลย ก็ยังเข้ม ก็ยังเข้มหรือบางครั้งเห็นเป็นเลือดเลย โอ้โหอันนี้ อย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง ต้องไปรั ซ่ ก อนอ ษา ยู่ ละ ใช่ ค่ะ อาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งเราก็ต้องไปหาแล้ว แล้วพอ ว่า ไป ไอ้สิ่งที่ซ่อนคือ ค่ะ อะไร พอไปรักษาไปหาคุณหมอไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอันดับแรกเลย คุณหมอจะทำการรักษาเขายังไงอะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะตรวจปัสสาวะก่อน ค่ะ ในขั้นแรกนะครับ ก็ดูว่าไอ้สีเข้มที่เรียนเนี่ยของจริงหรือเปล่า ค่ะ เพราะเราจะดูว่าในสีเข้มนะตกลงแล้วมันเป็นจากอาหาร ค่ะ ปัสสาวะสีเข้มมาจาก1อาหารยาหรือเปล่า ค่ะ หรือเป็นโรคนี้จริง ๆ มีนิ่วมีหรือมีอะไรบางอย่างที่ไปทำให้ปัสสาวะมันเปลี่ยนสีไป ค่ะ ค่ะ มีเลือดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตรวจปัสสาวะก่อน ถ้าปัสสาวะในขั้นแรก โอ้เห็นแล้วเราเห็นจริงว่ามีเลือดเม็ดเลือดอยู่ในปัสสาวะจริง ค่ะ มีอะไรเตือนมาละ ค่ะ อย่างนี้เราต้องหาสาเหตุแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ถ้าพบแล้วว่าเป็นโรคในระบบทางเดินปัสสาวะจริงๆเนี่ยในขั้นตอนการรักษาเนี่ยจะมีกรีดประเภทค่ะแล้วก็ทำอะไรได้บ้างคะ จริง ๆ ก็พอหลังจากที่เราตรวจพบก็จะมีการเราจะต้องวินิจฉัยให้ได้ก่อน ว่าเป็นนิ่วจริง ค่ะ แล้วอยู่ในตำแหน่งไหน ค่ะ นะครับ ก็จะมีการตั้งแต่การทำเขาจะเริ่มด้วยการตรวจค่าไต มีการฉีดสีนะครับเพื่อดูตำแหน่ง หลังจากนั้นบางคนอาจจะใช้วิธีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ค่ะ ในนิ้วบางประเภทที่มันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยฟิล์มเอ็กซเรย์ปกตินะครับหลังจากนั้นเรากำหนดตำแหน่งได้แล้วว่านิ้วอยู่ตรงเนี้ยขั้นแรกก็คือนิ้ว โดยส่วนใหญ่แล้วในการรักษานิ้วเนี่ยคุณหมอถ้าเป็นหมอทางเดินปัสสาวะเองจะพิจารณาอยู่ 3 ปัจจัยก็คือ ค่ะ 1 ขนาด 2 ตำแหน่งนะครับ3ก็คือ composition ก็คือองค์ประกอบของมันดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ย ค่ะ ค่ะ นะฮะซึ่งถ้าดูทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็จะเลือกวิธีการรักษา การรักษาก็มีทั้งถ้านิ้วไม่แข็งก้อนเล็ เอา ก อันดับเล็กๆก่อนเลยเริ่มต้น อาจจะใช้วิธีการกินยาลดอักเสบและกินน้ำเยอะ เหมือนยาสลายนิ้วใช่ไหมคะ ใช่ เข้าไปสลายให้ ๆ ใช่ นั่ จะ นก็ มี คือ ให้ออกทางปัสสาวะ แล้วว่าออกมานี่คือยังไงครับเขาจะออกทางปัสสาวะ ใช่เวลาเรา ปกติ ปัสสาวะเอง อ๋อ เราจะเห็นเป็นหินเลยบางคนจะบอกว่า โอ้ โอ้เห็นเป็นหินเม็ดๆออกมาเลย ไม่น่าเชื่อ เป็น อยู่ ทรา ใน ย ร่างกายของเราได้นะ ใช่ คะ ครับ ค่ะ ค่ะ ก็อันเนี้ยเบื้องต้นแต่ถ้าในกรณีถ้าใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เราโดยที่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ทำให้เราปวดมาก่อน ค่ะ แล้วเราไปพบเจออาจจะมาด้วยปัสสาวะติดเชื้อบ่อยๆ หรืออาจจะมาด้วยปัสสาวะเป็นเลือดพอเราไปตรวจเจอละก็ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่าง ค่ะ ไปทำให้มันเล็กก่อน ค่ะ เพื่อที่จะ
พอเล็กเรากินน้ำไล่ลงมาอีกทีหนึ่งมันจะได้หลุด ค่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าการทำช็อคเวฟ ค่ะ หรือการใช้เครื่องน้ำปัจจุบันนี้มีเครื่องมือค่อนข้างดี อ๋อ แล้วก็อันตรายค่อนข้างต่ำ ค่ะ แล้วก็มีผลในการรักษาค่อนข้างสูง ซึ่งอย่างมีช็อคเวฟเนี่ยก็จะช่วยในการละลายให้เป็นหินเล็กๆที่เหลือก็ จาก พอ ก้อน หิน ให ก้อ ญ่ นเล็ก ๆทำให้มันเล็กแล้วก็เอาน้ำไล่มันออกไป เรากินน้ำเยอะๆมันก็ไล่ออกมาได้ ก็แลดูไม่ยากนะคะขั้นตอนนี้ ก็ถ้ามากกว่านี้บางทีก็จะไปเจอว่านิ้วแต่ละคนเนี่ยจริงๆมันมีหลายชนิด ค่ะ บางทีเราก็จะไปเจอว่านิ้วเนี่ยแข็งมาก ไม่ออก สลายก็ไม่แตก หรือเอาน้ำฉีดก็ไม่ไปด้ ถู วย กครับบางทีก็อาจจะต้องทำยังไงแหมช็อกก็ไม่หายสั่นยังไงก็ไม่หายก็ต้องขึ้นไปหามันเลย ค่ะ อ๋อ ใช้วิธีส่องกล้อง ค่ะ ขึ้นไปเจอมันเผชิญหน้ากับมันใช้วิธียังไง อาจจะไปใช้เครื่องไปกระแทกให้มันแตก เข้าไปอาจจะไปทางเดินปัสสาวะใช่ไหมคะ ใช่ครับ ค่ะ อันนี้ หรือว่า จากรูปเนี่ยจะเห็น ค่ะ เขาจะใช้ในตอนแรกเราจะไม่ใช้ อันนี้จะไม่มีแผลผ่าตัดนะ ค่ะ ค่ะ จะใช้เป็นคลื่นกำเนิดเสียง ไม่มี เข้า แผ ไป ลเลย ไม่มีแผล เออ ค่ะ ก็อาจจะเป็นได้บ้าง พอคลื่นมันกระแทกที่ส่วนใหญ่จะเอาวางไว้ที่บริเวณเอว ค่ะ นะครับ ซึ่งพอกระแทกเนี่ยอาจจะมีรอยถลอกบ้าง แต่จะไม่มีแผลเป็น แล้ว มี แล้ว ด คน เป็น ไข้เจ็บไหมคะ แต่น่าจะน้อยกว่าผ่าตัดนะคะ ใช่ ค่ะ ก็เจ็บเนี่ยจะให้ยาแก้ปวดทนได้ครับ จะอยู่ในระดับที่เราทนได้เหมือนเอางี้ผมพูดว่าเหมือนคนมาทุบหลัง แต่อาจจะไม่ใช่ทุบเบาๆหน่อยอาจจะทุบแรงนิดนึงเพราะต้องให้หินแตก แต่ถึงขนาดว่า ค่ะ ทนไม่ไหวเลยไหมยังพอทนได้ ค่ะ ที่คุณหมอก็จะให้ยาแก้ปวด อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งพอเสร็จปุ๊บมันเราใช้คลื่นอย่างนั้นมันไม่แตกแล้ว ค่ะ อันนี้อาจจะต้องของจริงแล้วอาจจะต้องเอากล้องสอดเข้าไป อาจจะต้องมีการเจาะรูหน่อยแต่อันนี้เขาเรียกแผลเล็ก ค่ะ เป็นรูสีฟ้าๆนะฮะ เท่ารูที่เจาะนี่เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เออ แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็ต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับมันหน่อย ค่ะ จนเจอหน้าตาม ก้อน แล้ว ใหญ่จริงๆอันนี้ เจอหน้าตามแล้วค่อยเอาเครื่องไปบดมันอีกที อืม ให้มันเล็ก สุดท้ายก็ต้องไปเหมือนกับก็เหมือนมันคือก้อนหินเนี่ยที่ต้องเข้าไปสลาย ใช่ ไม่ว่าจะด้วยรังสีคลื่น แล้วก็สุดท้ายต้องทำให้มันออกจากร่างกายโดยใช้ ใช่ น้ำ ไป นี่แหละ บดให้มันแตก ค่ะ ก่อนถ้าสมมุติถึงขั้นอันนี้คือการส่องกล้องแล้วอันนี้จะมีทั้ง1ให้น้ำไล่2ก็คืออีกอันก็จะมีเครื่องมือไปคีบมันออกเลย อ๋อหยิบ ก็ ออกมา ง่าย เลย ก็เร็ว ค่ะ แล้วก็หมด ง่าย โด ก ย ว่า เร็ เล วย ค่ะ นะครับ นะครับแผล อันนี้วิธีหนึ่ง เล็ก อันนี้ผมทำที่โรงพยาบาลเจ้าพระยานะครับ นี่เป็น อั เป็นภาพจริง ภาพจริง จากกล้องที่เข้าไป จาก ในร่างกาย ใช่ ใน ครับ ระบบ จะเห็นเหลืองๆ ทา นั่ ดิ น ปัสสาวะ คือก้อนหินนิ้ว โอ้ ค่ะ ย อันนี้เขา จะเห็ เป็น นสลายป่ะคะ เขียวๆใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นสีฟ้า ค่ะ ๆอันนี้คือโผล่ของเลเซอร์ ฟ้าๆนี่คือเครื่องมือ ใช่ เป็นสายเลเซอร์ ค่ะ ครับไอ้หัวเขียวก็คือแสงเลเซอร์ ที่เรา ค่ะ เข้าไปยิง พอยิง อ๋อ จะสังเกตว่าแตกเป็นขาวๆ แล้วก็ ค่ะ เหลืองๆ เป็นผงๆ ออก ไอ้ขาวๆเนี่ยคือการติดเชื้อ ค่ะ ที่มันเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนิ้วก็จะมีเชื้อโรคอยู่ อ๋อ ถ้าเก็บไว้มันก็จะทำให้เราปวด แล้วไตวายหรืออะไรตามมาได้ โอ้โห แต่ นี่ เนี่ย อันตราย ถ้าเราเอา มาก ออก ค่ะ ถ้าเราเอาออกซะโดยการสลายแล้วก็ใช้เครื่องมือเดี๋ยวนี้มันมีทั้งเป็นคลื่นเสียงอย่างที่เรียนตอนแรก ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้มีเลเซอร์เข้ามาด้วย ในการทำให้ไม่ว่าหินจะแข็งยังไงก็ตาม 98-99% ต้องแตก ออกได้หมด ใช่ เพราะว่าเลเซอร์ก็รุนแรงอย่างที่รู้แต่มันไม่ได้ทำอันตรายกับทางเดินปัสสาวะของเรา ค่ะ คุณหมอคะเมื่อสักครู่มีสายโทรมาหลังไมค์เขาถามเรื่องนิ้วนี่แหละเขาบอกว่าเขาเนี่ยดื่มน้ำธรรมดาไม่ได้ ทานแต่น้ำอัดลมมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตอนนี้โตแล้วจะมีผลกระทบหรือว่าเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ้วตอนนี้ 66 แล้วค่ะ ครับ ไม่น้ำเปล่าเนี่ยไม่ดื่มเลยกินแต่น้ำอัดลม จริง ๆ เนี่ยกลายเป็นเหมือนจะดีด้วยซ้ำ อ๋อ เพราะว่าจริง ๆ แล้วจะมีอยู่ข้อหนึ่ง ค่ะ อันนี้ผมพูดรวมในคนถึงคนดื่มแอลกอฮอล์หรือเบียร์ ค่ะ ผู้ชายเนี่ยอาจจะชอบ เออ ค่ะ นะฮะจริง ๆ แล้วการที่เรากินน้ำ ค่ะ ไม่ว่าจะน้ำอะไรก็แล้ว ค่ะ แต่ มีแอ ก็ ล เหมื ก อ อน ฮอล์มีคุณผู้ชายเนี่ยเลี่ยงไม่ได้แอลกอฮอล์อาจจะมีบ้าง ใช่ น้ำอัดลม ใช่ เด็ก จ ๆ ริง ชอบ ๆการกินน้ำก็คือพวกเนี้ยเรากินในปริมาณมากอยู่แล้ว ค่ะ ก็เหมือนกับปริมาณน้ำที่เยอะ จริง ๆ แล้วข้อดีของมันคือการได้น้ำที่เยอะ อื มันเหมือนจะดีด้วยซ้ำกับนิ่ว คือมันได้น้ำอ่ะ ใช่ เออ ในการไปซัดไม่ให้เกิดตะกัน อื นะฮะ ม แต่ข้อดีมันมีอยู่แค่นี้ นอกนั้น สิ่ เนี่ ง ย ที่ตามมาของมันคือส่วนผสมมัน อ๋อ ค่ะ ใช่ไหมฮะน้ำตาลที่เยอะ น้ำอัดลมก็คือหวาน ถูกต้อง เป็น กด น้ำ กั ตา ด ล กระเพาะอีก ใช่ ไปสลายนิ้วจริง นั่นแหละ นะแต่ว่าผ่านกระเพาะไปเนี่ย จริง ๆ โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา ค่ะ ไปกินอย่างนั้นเนี่ยไอตัวนิ่วเองอาจจะไม่ ค่ะ เป็นไรนัก แต่เป็นโรค แต่ อื่นแทน สิ่งอื่นที่จะ อัน ตาม นี้คุณหมอพูดท่านผู้ชมคุณหมอพูดในกรณีเดี๋ยวเด็ก ๆ ดูอยู่อาจจะแบบเอ้ยอยากดื่มน้ำอัดลมนะฮะ ใช่ ก็คือดีในแง่ของนิวแต่ว่าสุดท้ายแล้วน้ำเปล่าเนี่ยถือว่าดีที่สุด ดี นะ ที่สุด วันละ 8 แก้ว ถูก ยังคง ต้อง เป็นสูตรที่ใช้ได้ จริงๆนะ ค่ะ คนเป็นโรคนิ่ว2 ลิตรถึง 3 ลิตรด้วยซ้ โอ้ ค่ะ ำครับเขา อ๋อ บอกให้กินเอาขวด ค่ะ ขวด
น้ำดื่มที่เราซื้อตามห้างสรรพสินค้า ค่ะ หรือว่า 500 ซีซีเนี่ย ค่ะ นะฮะที่เราทานได้วันละ 4 ขวด ค่ะ แต่ไม่ต้องบอกว่ากินทีเดียวอ่ะเราแบ่งกิน นี่ถือว่าเป็นแนวทางป้องกันที่คุณหมอ ใช่ บอกเลยนะคะสำหรับโรคนิ่วเนี่ยนะคะโรคนะระบบทางเดินปัสสาวะย้ำอีกครั้ง ดื่มน้ำป้องกันดีกว่ารักษานะคะ ใช่ถูกต้อง แต่ถ้าท่านผู้ชมนะคะมีอาการที่เป็นโรคระบบทางเดินปัสสาวะนะคะสามารถที่จะไปสอบถามปรึกษาโดยตรงที่โรงพยาบาลเจ้าพระยานะคะโทรศัพท์ 02-434-1111 ค่ะ ค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เป็นนิ่วแล้วดื่มน้ำเยอะๆก็แล้วนิ่วเนี่ยอาจจะหลุดไปแล้วทำยังไงที่จะไม่ต้องกลับมาเป็นซ้ำวงจรเดิม จริงๆก็คือเรากินมันหลุดแล้ว แต่ชีวิตเราก็ยังต้องใช้น้ ค่ะ ำเราก็ยังต้องกินต่อเนื่อง ค่ะ อย่างที่เรียนฮะนิ่วก็คือก้อนหิน มันเกิดมีการกักมันถึงเกิดนิ่วเพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้ำพัดอยู่ตลอดเวลาก็คือ ค่ะ กินน้ำเยอะ มันก็จะไม่เกิด ค่ะ มีหลายคนแนะนำบางทีก็จะมีอาหารบางอย่างที่ ค่ะ จะมา ค่ะ ช่วยหนึ่งก็คือการกินน้ำเมื่อกี้เรียนสองเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารบางอย่าง จริง ๆ อาหารเรื่องนิ่วเนี่ยจริง ๆ มีส่วนช่วยพอสมควร ค่ะ นะครับ ในกรณีนิ่วเนี่ยอย่างคนบางคนเป็นยูริก ค่ะ ยูริกแอซิดอย่างที่รู้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดเกาต์ อืม เขาบอกให้เลี่ยงเครื่องใน อืม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ค่ะ นิ่วเหมือนกันเพราะยูริกเนี่ย ค่ะ ก็ฟอร์มมาเป็นนิ่วเพราะฉะนั้นเครื่องในเราอาจจะกินน้อยลงอาหารบาง สัตว์ปีกใช่ไหมคะ ใช่สัตว์ปีกบางคนบอกว่ากุนเชียงไส้กรอกเคยกินแล้วอาจจะต้องลดลงหน่อยนะฮะน้ำผลไม้บางอย่างจริงๆมันมีสารบางอย่างกันนิ่วด้วย ค่ะ ที่ในนิ่วเองที่ตัวที่ดีคือน้ำมะนาว ค่ะ น้ำมะนาวเนี่ยจะมีซิเตรต ค่ะ ตัวนี้จะป้องกันการเกิด ผลไม้ นิ่ว รสเปรี้ยวก็ใช้ได้ ใช่ ค่ะ จริงๆ นี่แหละ ตัวพวก นะ นี้ ป้องกัน เยอะ ไม่ แยะ ยากนะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆข้อมูลเยอะมากนะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปหลังใหม่สอบถามกับโรงพยาบาลเจ้าพระยาได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะ ครับ ที่มาให้ข้อมูลนะคะ ขอบณ ขอบคุณครับ ค่ะ ส่วนนี้หมดเวลาของรายการชุมชนคนชอบช่วยแล้วนะคะแต่ว่าสามารถพบกับช่วงสบายดี 24 ชั่วโมงกับโรงพยาบาลเจ้าพระยาได้เป็นประจำทุกวันพุธค่ะ วันนี้เราทั้ง3 คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ